ค่ะดิฉันนางกรณเลิศรุ่งเรืองชัยผู้อำนวยการโรงเรียนวัดท่าทองสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุพรรณบุรีเขต 3ปัจจุบันโรงเรียนวัดท่าทองตั้งอยู่หมู่ที่ 6 ตำบลปากน้ำอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีมีนักเรียนทั้งสิ้น109คนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา15คนดิฉันได้นำนโยบาย 5H Performance ของท่านผู้อำนวยการดร.อำนาจเหลือน้อยมาใช้ในการบริหารสถานศึกษาในส่วนของ High Leader ดิฉันได้นำมาบริหารจัดการสถานศึกษาทำให้สถานศึกษาได้รับผลงานเชิงประจักษ์เป็นที่ยอมรับของโรงเรียนสถานศึกษาและชุมชนดังนี้ค่ะ